เดี๋ยวคืออัลมอนด์อร่อยน้ำซอสอร่อยมากเป็นหินจริงเหรอ太陽が出ればですね、こんな写真を撮れたり、こんなシーンが見れたりすると思います。この車はちょっとエンジンかかって置いてあるので、もう寒くなったらパッと入ってくる。เดี๋ยวมันไม่เงาค่ะแล้วของจริงเราเล่นสิเอาไปเห็นเป็นปีกมาใช่ไหมส่งให้มาได้ไหมได้เลยสวยมากนี่ก็อากาศก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะทุกปี鹿も通るし、狐も通るし、熊も通る。奥はもう全部動物たちの楽園です。ですから人が入るともっと奥に動物が入る。มันจะเห็นนะล่ะไม่เห็นโอ้จริงๆควรถอดแมสหรือเปล่าหน้าขมำทั้งคู่นี่สวยนะตูดอ่ะความทุ่มเทของไกด์ตรงนี้ยาวเป็นแถวเดี๋ยวไม่ใช่หิมะเนาะคือติดตรงนี้ก็พบรักกันน้ำเหรอใครโลดแหละเอาเนาะแต่ถุงมือเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคือหินไม่น้ำแข็งมากขอบคุณค่ะเรียกคุณพ่อแม่ของหรอหอมไหมหอมเบเซอร์อร่อยไหมเพิ่งใส่ปลาคำแรกไม่น่าถามเลยขอโทษค่ะเพื่อนน่าอร่อยจริงแต่ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะซ้ำเป็นวันที่อิ่มเอมมากจริงเดี๋ยวเราต้องไปเอาเค้กกันต่อกินเค้กแต่เช้าได้เหรอได้แหละไม่มีแดดมีแต่หมอกไม่เป็นไรหรอกこんにちは
ไซมัสว้าวโอ้ありがとうございますโอ้หอมมากหอมมากถ่ายรูปกันก่อนいただきますจะสีสวยมากฉันว่าเขาสีสวยมากแซลมอนอร่อย น้ำซอสอร่อยมากทำไมคนญี่ปุ่นถึงต้องกินสลัดก่อนกินข้าว เนื้อกวางอร่อยอ่ะごちそうさまでしたไปกินแล้วเดินทางแล้ว Let's go จุ่ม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 เราใช้มือไปแล้วอ่ะร้านอาหารสั่งเยอะอุ๊ยร้านอาหารก็มีอุ๊ยมีอาหารไอนูด้วย น่ารักดีเนาะ แต่ร้านเยอะมากเดี๋ยวเราเดินวนก่อนรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวเข้าร้านเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วก็มาเข้าไปสักของน่ารักทั้งนั้นเลย มีซอสก็มีเอามาเข้าขายก็สวยนะก็เหมือนน่าจะดีอันนี้มีคนใช้กระเป๋ายาวค่ะจริงนะตรงไม่ใช่นี่แหละありがとうございます。ありがとうございます。วันนี้สนุกเนาะ ไปหลายที่มากขอดูรูปที่ถ่ายวันนี้หน่อยสิ ได้สิ มือถือกลางแบบหมดแล้ว ถ่ายรูปเยอะเกินคืออากาศตอนเช้าคือดีมากคือแบบ ตอนนี้เป็นวิดีโอเบสบอล เดี๋ยวทำไมตัวนี้ไอขึ้นวันนี้ไปซื้อของฝากตัวเสื้อมา นี่ไงเขามี2 อัน โอ้ซื้อมา2 อันเขาซื้อมาอันเดียว ซื้อง่ายมากตัวเอง เขาซื้อกระเป๋ามาตัวเองซื้ออะไรมา นี่ไง ซื้อ มีแมสนี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ สวยสวย ตัวอันนี้น่ารักเปล่า คุณเคเหรอ เขาอันนี้เป็นพูดที่อักกัง มานะ น่ารักใช่ปะ ให้ความรู้สึกเดี๋ยวพอมีเห็ดปุ๊บเหมือนอะไรรู้ไหมมาริโอกับหลุยให้น้องเขาซื้อกระเป๋ามาจะแจง สวยเนาะ สวยข้างในอันนี้ด้วยนะกว้างนะเดี๋ยวว่าจะใส่เครื่องสำอางไม่อย่างนั้นก็ใส่พวกแบบ power bank สายชาร์จอะไรเงี้ยได้เยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีแผนไปที่อาบาชิริต่อเนาะ ใช่ ตัวรถเรียบร้อย เรียบร้อย โอเค